ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้ระบบเทรดสั้น 5 นาที ซึ่งใช้งานได้ทั้งตลาด Forex และทองคำหรือว่าสินทรัพย์อื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในตัวอย่างจะใช้ตัวของ Euro USD Time Frame 5 นาที แต่ตัวของระบบเองคุณสามารถที่จะนำไปใช้ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ต่างๆแล้วก็ Time Frame ต่างๆด้วยแต่ก็มีข้อที่ควรระวังเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในวิดีโอนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาใหม่ก็สามารถที่จะกดไลค์หรือว่ากด Subscribe กด Link Effect ได้เลยนะครับการเริ่มต้นในวันนี้เราจะเริ่มต้นจากการตั้งค่ากราฟก่อนและอันดับที่2เราจะไปดูตัวอย่างการเข้าบายแล้วก็เข้าเซลล์อันที่3เราก็จะไปพูดถึงการ back test และดูว่าตัวของระบบนี้มีข้อดีและข้อเสียอย่างไรกันบ้างเพื่อนๆท่านไหนสนใจระบบเทรดสั้นตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับเรามาดูวิธีการตั้งค่ากันนะครับวันนี้เราก็จะใช้อินดิเคเตอร์ทั้งหมด3ตัวด้วยกันซึ่งจะเป็นอินดิเคเตอร์หลัก2ตัวและอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็ไว้ดูช่วงเวลาในการเทรดเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับระบบเทรดสั้นและตัวอย่างในวันนี้ก็เป็น Euro USD 5 นาทีอันดับแรกสุดให้คุณคลิกไปที่อินดิเคเตอร์แล้วก็หาคำว่า UTBot นะครับตัวนี้เราใช้ตัวนี้นะครับ UTBot Alert ของคุณควันโนแมดซึ่งมีคนใช้อยู่เป็นหมื่นเลยเราก็คลิกใส่กราฟนะครับเมื่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้คุณดับเบิลคลิกที่ตัวของ UTBot แล้วเปลี่ยนการตั้งค่าเป็น Key Value ด้านบนนะครับเป็น2แล้วก็ ATR Period เป็น1นะครับแล้วกดตกลงตัวของ UTBot ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการบอกสัญญาณเทรดทั้ง Buy แล้วก็ Sell ให้เรานะครับซึ่งตัวของ UTBot ตัวนี้จะคำนวณมาจากตัวของแท่งเทียนแบบ Heiken-Ashi ร่วมกับตัวของ ATR ตัวสูตรสามารถที่จะเข้าไปอ่านในรายละเอียดของอินดิเคเตอร์ได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะแจ้งสัญญาณเทรดทั้ง Buy และ Sell อย่างที่คุณเห็นในกราฟวิธีการก็ง่ายๆนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเห็นสัญลักษณ์ Buy ให้คุณ Buy ขึ้นไปด้านบนถ้าเกิดว่าคุณเห็นสัญลักษณ์ Sell ก็ให้คุณเซลล์ลงมาด้านล่างเท่านั้นเองวิธีการใช้งานก็จะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แค่ตัวของ UTBot ตัวเดียวโอกาสที่ราคาจะไม่เป็นไปตามที่คิดก็มีค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรและอย่างที่คุณเห็นว่าการแจ้งสัญญาณเทรดของเขานั้นค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเราก็จะมีตัวที่นำมาคัดกรองอีกชั้นหนึ่งให้ไปที่ Indicator นะครับแล้วพิมพ์คำว่า Linear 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 นะครับแล้วก็จะใช้ตัวของ Linear Regression Candle ตัวนี้ที่มียอดคนใช้ประมาณ 4,000 กว่าอีกตัวหนึ่งเราก็คลิกเข้ามาในกราฟได้เลยนะครับตัวของ Linear Regression Candle ตัวนี้ก็จะทำให้แท่งเทียนที่เกิดขึ้นนั้นมีความสมูทหรือว่าดูง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองแต่มันจะเป็นแท่งที่เกิดขึ้นมาทับกับตัวของกราฟปัจจุบันเพราะฉะนั้นตัวกราฟของปัจจุบันเนี่ยให้เราเข้าไปที่ตัวของตั้งค่านะครับแล้วก็ตัวบอดี้ปิดไปเลยนะครับโปร่งแสงเป็น0ไปเลยแล้วก็0ให้หมดทุกอันเลยนะครับทั้งเส้นขอบทั้งไส้เทียนด้วยแบบนี้ก็จะเหลือการแสดงผลแค่ตัวของ Linear Regression Candle แค่นั้นเองอย่างที่เห็นในกราฟนะครับตัวของ Linear เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแท่งเทียนที่มีความสมูทมากยิ่งขึ้นทำให้เราสังเกตตัวของขาขึ้นและขาลงได้ค่อนข้างที่จะดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองกฎหลักๆของตัวของ Linear Regression Candle ก็คือมันจะมีเส้นตรงกลางอยู่ซึ่งเส้นตรงกลางก็คือเส้นตัวของ Moving Average ในตรงนี้เราจะตั้งค่าเป็น7นะครับที่เหลือไม่ต้องเปลี่ยนแปลงนะใช้ค่าปกติพื้นฐานของมันเลยซึ่งตัวของเส้นตรงกลางเนี่ยถ้าราคาสามารถที่จะลงมาด้านล่างเส้นตรงกลางแบบในกราฟแบบนี้ได้เนี่ยแล้วแท่งเทียนเป็นสีแดงแสดงว่าตอนนี้แนวโน้มเป็นในส่วนของขาลงถ้าเกิดว่าสามารถที่จะขึ้นไปด้านบนและแท่งเทียนเป็นสีเขียวแบบนี้ก็จะเป็นแนวโน้มในส่วนของขาขึ้นนั่นเองตรงนี้เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลยนะ
เราต้องปิดตัวของแท่งเทียนมาตรฐานออกไปก่อนนะครับวิธีการปิดก็คือคลิกไปที่สัญลักษณ์ที่เราใช้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยกดซ่อนนะครับตัวของแท่งเทียนมาตรฐานก็จะหายไปนั่นเองตรงนี้นะตอนนี้ผมซ่อนไปละโอเคคลิกเสร็จปุ๊บก็จะเหลือแต่ตัวของอะไรเนี่ย regression แค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็คืออินดิเคเตอร์พื้นฐาน2ตัวที่เราใช้อีกตัวหนึ่งที่เราจะใช้ก็คือตัวที่เอาไว้ดูเวลานั่นก็คือเจ้าเก่านะครับ Session SESSION ของคุณ Lux Ago นั่นเองให้ดับเบิลคลิกไปที่ Section นะครับแล้วก็ติ๊กออกให้หมดนะฮะตัวของนิวยอร์กเปลี่ยนเป็น8 นาฬิกาจนถึง9 นาฬิกา 30 นาทีส่วน Time Frame ใช้ UTC-5 นะครับแล้วกดตกลงไปได้เลยอันนี้เราก็จะเข้าเทรดเฉพาะช่วงที่เวลาตลาดนิวยอร์กเริ่มเปิดเท่านั้นจนถึงผ่านไป1 ชั่วโมงครึ่งเราก็จะไม่เข้าเทรดละเราจะอาศัยช่วงเวลาที่ราคามีการเคลื่อนไหวมากที่สุดเพราะช่วงที่ตลาดนิวยอร์กเปิดเนี่ยตัวของตลาดยุโรปก็จะเป็นในช่วงบ่ายทำให้ปริมาณการซื้อขายค่อนข้างที่จะเยอะและเป็นเวลาที่นักเทรดสั้นหรือว่านักเทรด5 นาทีส่วนมากต้องใช้ประโยชน์จากตรงนี้เป็นหลักนะครับถ้าเกิดว่าใครเทรดมาสักระยะหนึ่งคุณก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเทรดช่วงที่เป็นเช้าของประเทศไทยโอกาสที่คุณจะทำกำไรได้นั้นก็จะต่ำลงไปด้วยเพราะว่าปริมาณการซื้อขายมันไม่เยอะนะครับแท่งเทียนมันจะไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองเปลี่ยนมาเทรดช่วงที่ตลาดนิวยอร์กหรือว่าตลาดลอนดอนเปิดจะดีกว่าอันนี้ก็จบการเซตอัพพื้นฐานของตัวอินดิเคเตอร์ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกฎการเข้าบายกันเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าบายกันอย่างที่คุณเห็นในกราฟเนี่ยตลาดนิวยอร์กก็เปิดมาสักระยะหนึ่งแล้วเราก็รอเวลานะครับอย่างที่คุณเห็นก็คือมันจะมีสัญลักษณ์บายขึ้นตรงนี้นะแล้วเสร็จปุ๊บตัวของราคาเราต้องดูตัวของ Linear Regression Candle ต้องเป็นในส่วนของสีเขียวเช่นเดียวกับสัญลักษณ์ที่มันขึ้นและราคาต้องอยู่เหนือเส้นตัวของ Moving Average ของ Linear Regression Candle อย่างที่เห็นนะครับตรงนี้มันก็จะครบเงื่อนไขทั้ง3คือ1ต้องเกิดสัญลักษณ์ Buy ก่อนอันที่2ตัวของแท่งเป็นสีเขียวอันที่3ตัวของแท่งอยู่ราคาปิดนะเอาราคาปิดอยู่เหนือเส้นตัวของ moving average ของ linear regression candle ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเข้า buy ได้เลยนะครับโดยที่เราจะตั้งเป้าหมายไว้ที่1/2 เท่านั่นเองเราก็ซื้อเลยนะครับส่วน stop loss แนะนำว่าก็ใต้แท่งเลยแล้วก็ทำกำไร1/2 เท่าประมาณนี้คุณก็จะเห็นได้ว่าคุณก็จะรอประมาณ20 นาทีคุณก็สามารถที่จะปิดเทรดได้ละอันนี้ก็คือกฎการเข้าบ่ายแต่อันนี้สำหรับตัวของ Euro USD 5 นาทีเท่านั้นถ้าเกิดว่าคุณไปใช้กับสินทรัพย์อื่นเช่นในตลาดทองคำหรือว่าคุณไปใช้กับ Time Frame อื่นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องปรับเปลี่ยนตัวของ Moving Average ของ Linear Regression นะครับดับเบิลคลิกนะแล้วก็ดูตรงกล่อง Signal Smoothing ตรงนี้ให้สอดคล้องกับกราฟมากที่สุดและตัวของ UT-Bot ก็เช่นเดียวกันนะครับพยายามปรับเปลี่ยนให้ตัวของ UT-Bot เนี่ยแจ้งตอนที่เป็นในส่วนของจุดกลับตัวที่ดีที่สุดสำหรับสินทรัพย์หรือว่า Time Frame ที่คุณใช้เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมยกตัวอย่างไปแล้วคุณเอาไปใช้กับสินทรัพย์อื่นคุณอาจจะได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้อง back test ทุกครั้งก่อนที่จะเทรดนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างทางด้านของขาบ่ายเดี๋ยวต่อไปเราไปดูตัวอย่างทางด้านของขาเซลล์กันดูตัวอย่างทางด้านของขาเซลล์กันนะครับอย่างที่คุณเห็นในกราฟตอนนี้เนี่ยตลาดนิวยอร์กเปิดขึ้นมาละและเสร็จปุ๊บมีสัญลักษณ์เซลล์เกิดขึ้นแต่ราคายังไม่ได้อยู่ต่ำกว่าเส้นตัวของ moving average เพราะฉะนั้นเราจะรอต่อไปนะครับผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเกิดตัวของแท่งเทียนที่ปิดต่ำกว่าตัวของ moving average ของ linear candle สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเราจะเข้า short หรือว่าเซลล์ทันทีนะครับเมื่อแท่งเทียนนั้นปิดส่วน stop loss ก็จะอยู่ด้านบน
โดยที่ตั้งเป้าหมายไว้ที่1 ต่อ 2 เท่าแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันไปถึงหรือเปล่านะครับคุณก็จะเห็นได้ว่าคุณก็รออีกแป๊บหนึ่งคุณก็จะได้1 ต่อ 2 เท่าละตัวของ stop loss ให้ตั้งเลยขึ้นไปนิดหนึ่งเยอะขึ้นนิดหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเทรดสั้น5 นาทีเนี่ยตัวของ stop loss คุณจะค่อนข้างที่จะแคบมากคุณก็สามารถที่จะเลื่อนขึ้นไปให้มันไกลจากตัวของแท่งที่คุณเข้าสักหน่อยหนึ่งได้เพื่อป้องกันการโดนของตัวของ stop loss หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ตั้ง stop loss คุณรอจนกว่ามันจะมีแท่งสีเขียวเกิดขึ้นแล้วคุณค่อยออกจากเทรดก็ได้นะครับโดยที่เราจะมีราคาพื้นฐานในใจก็คือประมาณด้านบนของตัวของแท่งเทียนที่เกิดสัญญาณนั่นแหละแต่เรายังไม่ตั้งจริงๆนะเราจะออกก็ต่อเมื่อตอนที่ขาดทุนนะครับเราจะออกก็ต่อเมื่อมันมีแท่งสีเขียวเกิดขึ้นเราก็จะสามารถออกได้เช่นเดียวกันแล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนแต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้ง stop loss ตายตัวก็พึงระวังไว้เสมอว่าคุณต้องตั้งเผื่อสักนิดนึงเพราะว่าตัวของแท่งที่เข้าเนี่ยโอกาสที่ราคาจะกลับมาเกี่ยวก็มีค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรถ้าจะให้เซฟกว่านี้คุณก็เลื่อนขึ้นไปที่จุดสูงสุดเดิมเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้จุดสูงสุดเดิมแบบนี้เนี่ยไอตัว1 ต่อ 2มันจะค่อนข้างที่จะไกลมากนะครับแล้วโอกาสที่จะถึงก็จะน้อยลงไปด้วยแต่อย่างนี้ก็สามารถที่จะถึงได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็แล้วแต่เราเลยว่าเราเป็นประเภทแบบ aggressive หรือเปล่าหรือว่าเราเป็นประเภทแบบ passive ถ้าเกิดว่า aggressive ก็ตั้งตัวของ stop loss ไว้ที่แท่งเทียนที่เข้าแต่ถ้าเกิดว่าเป็น passive ก็คือสามารถที่จะรอได้แล้วก็มีจิตใจที่มั่นคงแข็งแรงมากขึ้นและชอบความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นคุณก็สามารถที่จะตั้งไว้ที่จุดสูงสุดด้านบนก็ได้อันนี้ก็จะเป็นระบบเทรดที่ใช้งานค่อนข้างที่จะง่ายแต่อย่าลืมว่าคุณควรที่จะเข้าเทรดในช่วงที่ตลาดนิวยอร์กเปิดเท่านั้นก็คือช่วง8 โมงเช้าถึง9 โมงครึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสินทรัพย์อื่นๆที่ไม่ใช่ตัวของ Euro USD คุณก็ลองเช็คช่วงเวลาในช่วงของตลาดยุโรปแล้วก็ตลาดนิวยอร์กว่าตัวของ UT-Bot ที่มันแจ้งตัวของ Buy และ Sell ร่วมกับ Regression Channel Regression Candle Channel ตัวนี้แล้วเนี่ยอันไหนมันใช้ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดต่อไปเดี๋ยวเรามาดู Backtest กันนะครับการ Backtest นะครับก็จะเทรดเฉพาะตัวของตลาดลอนดอนเปิดตลาดนิวยอร์กเปิดช่วง 8 นาฬิกาถึง 9.30 นาฬิกาเท่านั้นตัวสัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือ Euro USD Time Frame 5 นาทีซึ่งการวาง SL ถ้าเกิดว่าสัญลักษณ์ตัวของ Buy หรือ Sell แล้วก็เงื่อนไขครบขึ้นมาเนี่ยตัวของจุดสูงสุดจุดต่ำสุดถ้าอยู่ใกล้ผมจะวาง SL ที่ตัวของจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดถ้าเกิดว่าตัวของสัญลักษณ์ที่ขึ้นเนี่ยมันอยู่ไกลผมก็จะไปวางที่ตัวของจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดของแท่งเทียนแทนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณนำไปเทรดจริงๆคุณต้องดูตัวของสัญลักษณ์ที่คุณเทรดด้วยนะครับว่ามันตรงกับที่ผมใช้งานหรือเปล่าโอเคหลังจากที่ backtest ทั้งหมดเนี่ยตัวของวินก็จะมีทั้งหมด10แล้วก็ loss 5ตั้งแต่วันที่5 พฤษภาคมถึงในส่วนของวันที่30 พฤษภาคมนะครับอัตราวินเรทก็อยู่ที่ 50% แล้วก็จะมีวันที่ไม่ได้เทรด3 วันด้วยกันถ้าเกิดว่าคุณใช้ risk to reward เท่าผมคือ1 ต่อ 2คุณจะได้กำไรอยู่ทั้งหมด 40% แล้วคุณก็จะเสียทั้งหมด 10%เพราะฉะนั้นต่อเดือนก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวสำหรับระบบนี้นั่นก็คือได้ 30% นั่นเองอันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับระบบเทรดสั้น5 นาทีตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครนำไปใช้งานและมีข้อสงสัยหรือว่าติดขัดอย่างไรหรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจกันก็ได้เช่นเดียวกันกับ Golink Effect วันนี้ก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ